มานิวยอร์กต้องมากันให้ได้ก็คือที่นี่ค่ะบรูคลินบริดจ์สะพานบรูคลินค่ะตรงนี้นะคะในย่านดัมโบเนี่ยถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนวอชิงตันค่ะตรงไปสุดนู้นเลยเห็นไหมคะแบ็กกราวด์เขาสวยมากคือสะพานแมนฮัตตันค่ะขออนุญาตใช้มือทานแล้วกันนะคะเขาบอกว่าเบโก้เนี่ยถ้ามานิวยอร์กไม่กินไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะลองกินก่อนจะได้รู้ว่าที่เขาพูดเนี่ยโม้จริงหรือเปล่าค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราเนี่ยตื่นแต่เช้าเลยค่ะพาทุกคนมาเที่ยวนิวยอร์กกันซึ่งเราเนี่ยพาเที่ยวแมนฮัตตันตรงโซนนี้มาหลายวันแล้วนะคะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันชักจะน่าเบื่อเหมือนกันหมดมีความหรูหราอลังการสวยงามนะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะจากตรงนี้ค่ะมาตรงโซนนี้เขาเรียกกันว่าบรูคลินค่ะจากความหรูหราอลังการสมัยใหม่บรูคลินเนี่ยเขาจะมีความอินดี้ดิบเท่ๆอยู่นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งรถไฟใต้ดินไปยังแลนด์มาร์คสำคัญของบรูคลินค่ะสะพานบรูคลินตรงนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวบรูคลินวันนี้กันค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะก้าวนะคะจากฝั่งแมนฮัตตันเนี่ยมาเรื่อยๆสู่บรูคลินซึ่งแมนฮัตตันเนี่ยเขาเป็นเกาะค่ะก็จะมีสะพานนะคะไปยังที่หมายต่างๆเนี่ยมากถึง21สะพานด้วยกันแต่แมนฮัตตันบรูคลินเนี่ยนะคะมีชื่อเสียงสุดๆเลยก็จะมีอย่างตรงนั้นนะคะสะพานแมนฮัตตันสีฟ้าไกลๆเลยค่ะแต่ที่ดังจริงๆแล้วก็ทุกคนรู้จักมานิวยอร์กต้องมากันให้ได้ก็คือที่นี่ค่ะบรูคลินบริดจ์สะพานบรูคลินค่ะในสมัยก่อนนู้นนะคะ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยบริเวณแม่น้ำอีสต์ริเวอร์ด้านล่างเนี่ยไม่มีสะพานเลยสักแห่งหนึ่งสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะแล้วเขาข้ามไปมาหาสู่กันยังไงเขาก็ใช้เรือข้ามฟากนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับเรือข้ามฟากเจ้าพระยาบ้านเราเลยแต่ว่าอันตรายกว่ามากๆเลยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีเรือสินค้าขนาดใหญ่เต็มไปหมดเลยคนก็กลัวว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะต้องเกิดอันตรายแน่ๆเลยเขาก็เลยรวมตัวกันค่ะสร้างสะพานขึ้นมาแต่กว่าจะหาวิศวกรมาสร้างได้กว่าจะหาเงินมาสร้างได้เนี่ยใช้เวลานานมากใช้เงินทั้งหมดนะคะถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นเงินประมาณ 12,000 กว่าล้านบาทเลยนะคะตอนแรกทุกคนคิดว่าโอ้โหไม่คุ้มค่าเลยแต่ดูสิคะทุกวันนี้นอกจากจะเป็นที่ให้รถยนต์สัญจรไปมาแล้วนะคะก็ยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงทั่วโลกด้วยนะคะขึ้นมาสะพานบรูคลินปุ๊บนะคะนอกจากชมวิวอยากให้ดูตรงนี้ด้วยค่ะเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าที่นี่เป็นสะพานลูกครึ่งค่ะคุณผู้ชมครึ่งยังไงใช่ไหมคะก็คือเป็นสะพานครึ่งสะพานแขวนแล้วก็สะพานเคเบิลนั่นเองเราจะสังเกตได้เลยนะคะว่าเขาจะมีเคเบิลเส้นใหญ่ๆตรงนี้เลย4 เส้นด้วยกันค่ะขึงมาจากตัวของหอคอยตรงนู้นเลยนะคะสมัย100 กว่าปีที่สร้างเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากๆคนก็กลัวว่ามันจะอยู่ได้นานไหมจะถล่มหรือเปล่าทุกวันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าแข็งแรงคงทนจริงๆแต่ยิ่งเราเดินเข้าไปใกล้ๆเรื่อยๆตรงนี้ใช่ไหมคะเราจะเริ่มเห็นตัวหอคอยชัดเจนขึ้นค่ะตรงนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาใช้หินแกรนิตของนิวยอร์กโดยเฉพาะค่ะในการก่อสร้างสถาปัตยกรรมที่ก่อสร้างเนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับประตูโบสถ์นะคะหรือว่าประตูปราสาทนะคะเพราะว่าเขาต้องการสร้างให้ดูขึงแข็งเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกค่ะมาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาเดินข้ามไปนะคะให้สุดเลยอยากกระพริบตาเลยนะคะเขาบอกว่าวิวสวยมาก สารภาพเลยนะคะคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยเลือกที่จะมาเวลานี้เพื่อที่ว่าคนจะได้ไม่เยอะมากปรากฏว่าช่วงเวลาที่ไม่ใช่ชั่วโมงเร่งด่วนคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลยนะคะแสดงว่าจริงๆที่นี่ต้องเป็นที่ท่องเที่ยวที่ฮิตมากๆแน่ๆเลยในสมัยก่อนนู้นนะคะต้องบอกว่าสะพานบรูคลินเนี่ยเขาใช้สัญจรสำหรับทุกพาหนะเลยค่ะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยข้างล่างนะคะจะเป็นที่ให้รถม้าวิ่งไปค่ะเสร็จปุ๊บเขาก็จะเป็นรถรางจากรถรางก็จะเป็นรถไฟค่ะจนสุดท้ายนะคะก็เป็นสะพานให้รถยนต์เนี่ยข้ามไปยังเกาะบรูคลินนั่นเองค่ะแต่นอกจากนั้นนะคะสังเกตไหมคะคุณผู้ชมที่เราอยู่ตรงนี้เป็นสะพานสำหรับให้คนหรือว่าให้จักรยานนะคะเดินโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาเที่ยวสะพานบรูคลินไม่ต้องกลัวโดนรถชนนะคะเราเนี่ยอยู่เหนือข้างบนเลยค่ะแล้วมองลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นรถวิ่งไปมานะคะสวยงามมากๆเลยมี3เลนฝั่งนู้น3เลนฝั่งนี้นะคะรวมกันแล้วสะพานเนี้ยกว้างถึง26เมตรเลยล่ะค่ะเดี๋ยวขอพักชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนนะคะแล้วจะพาไปเที่ยวต่อค่ะทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือจะสารภาพว่าอยู่ที่สะพานบรูคลินตรงนี้นานมากเพราะอะไรใช่ไหมคะตอนนี้หมอกลงจัดมากถ้าหมอกลงไม่จัดนะคะเวลาเรามองกลับไปปุ๊บค่ะเราจะเห็นตึกสูงๆที่เป็นตึกแลนด์มาร์คดังๆนะคะของเกาะแมนฮัตตันเนี่ยไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะโมกับพี่ทอมมาเยอะมากเลยว่าจะพามาถ่ายรูปตึกสวยๆกันนะคะแต่ดูสิคะหมอกเนี่ยลงหนามากแล้วก็ดื้อมากเลยค่ะไม่ยอมไปไหนสักทีหนึ่งก็เลยเห็นแต่ตึกสำคัญนะคะบริเวณส่วนด้านล่างของเกาะแมนฮัตตันตรงวอลล์สตรีทและเห็นตรงนู้นไหมคะริบๆเลยค่ะตรงนั้นนะคะถ้าในวันที่อากาศดีๆท้องฟ้าสดใสเราจะเห็นเทพีเสรีภาพด้วยค่ะคุณผู้ชมโดยไม่ต้องนั่งเรือไปที่เกาะเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าไม่เป็นใจหมอกรังแกค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแก้ตัวค่ะหาวิวสวยๆให้คุณผู้ชมชมไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าใต้สะพานด้านล่างของบรูคลินเนี่ยมีอะไรเด็ดๆบ้างค่ะตอนนี้นะคะเราเนี่ยลงสะพานบรูคลินมาแล้วอยู่ฝั่งบรูคลินเลยค่ะสังเกตไหมคะคุณผู้ชมบ้านเมืองอาคารต่างๆเนี่ยมันดูไม่หรูหราไม่ล้ำสมัยเหมือนแมนฮัตตันเลยเราก็จะเห็นว่าตึกที่เนี่ยเขาก็จะดูแบบเทอะทะแข็งๆนะคะลักษณะเนี่ยเหมือนกับใช้หินสีน้ำตาลหรือว่าเป็นอิฐสีแดงสร้างเปลือยๆไว้นะคะเหมือนกับอารมณ์หนังแก๊งสเตอร์นะคะหนังนักเลงว่า 50-60 ปีก่อนยังไงอย่างนั้นเลยซึ่งที่นี่นะคะปกติสมัยก่อนเนี่ยมีคนอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีชื่อค่ะเพิ่งจะมามีชื่อเพราะว่านักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหตรงนี้มันดูดีดูแพงเป็นที่ดินทองคำมากๆเลยอยู่ริมแม่น้ำสามารถมองเห็นวิวเกาะแมนฮัตตันได้ด้วยคนที่อยู่ที่นี่เขาก็เลยกลัวค่ะคุณผู้ชมว่านักพัฒนาอสังหาเนี่ยจะมายึดบ้านยึดที่ตรงนี้ไปเขาก็เลยคิดว่างั้นวิธีแก้ตั้งชื่อให้มันน่าเกลียดเข้าไว้คนจะได้ไม่อยากมาซื้อกันค่ะเขาตั้งชื่อว่าอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมตั้งชื่อว่าดัมโบค่ะซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะแปลว่าติงตองบ้องงองแงงแบบนั้นละค่ะแล้วปรากฏว่าได้ผลค่ะไม่มีใครอยากมาซื้อที่นี่เลยแต่จริงๆแล้วนะคะคำว่าดัมโบเนี่ยมันก็มีความหมายอีกอย่างหนึ่งที่เขาตั้งกันค่ะคือเป็นตัวย่อค่ะมันก็ขอข้องวจเหมือนบ้านเราได้ละค่ะดัมโบย่อมาจากดาวอันเดอร์นะคะแมนฮัตตันบริดจ์โอเวอร์พาสก็คือยานใต้สะพานแมนฮัตตันนั่นแหละค่ะตรงตัวเลยก็ถามว่าอ้าวแล้วคุณพาทุกคนมาที่นี่ทำไมใช่ไหมคะมีอะไรให้ดูเหรอเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวหรือเปล่าไม่ใช่เลยค่ะจริงๆเนี่ยจะพาคุณผู้ชมแล้วก็พี่ท็อปมาอยู่จุดถ่ายรูปหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าค
คนทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยรู้ค่ะ แต่เราเนี่ยไปทำข้อมูลมาแล้ว ตรงนี้นะคะจะมีวิวสะพานแมนฮัตตันที่ดูแล้วไอคอนิกเจ๋งๆ สวยๆ เลยค่ะข้ามมาตรงนี้ปุ๊บนะคะ ถนนวอชิงตัน เห็นไหมคะคุณผู้ชมอยู่ด้านหน้าตรงนั้นเลย สวยมากๆค่ะโอ้โหสวยจริงค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะในย่านดัมโบเนี่ยถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนวอชิงตันค่ะ ตรงไปสุดนู้นเลยเห็นไหมคะแบ็กกราวด์เขาสวยมากคือสะพานแมนฮัตตันค่ะเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาบอกว่าคนที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยเขาจะต้องมาตรงนี้ให้ได้เลยล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามาแล้วเนี่ยต้องไม่พลาดค่ะถ่ายรูปด้วยเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามองไปเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพื้นเหมือนพื้นอิฐสมัยก่อนโบราณนะคะมองขึ้นไปปุ๊บก็จะเห็นสะพานแมนฮัตตันที่อยู่คู่นิวยอร์กมานานแสนนานค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะขอตัวตื่นเต้นมากไปถ่ายรูปกันนะคะถ่ายรูปกันจนหนำใจแล้วนะคะทุกคนมาดัมโบเนี่ยเขาบอกว่าถ่ายรูปอย่างเดียวไม่พอถ้าจะให้เหมือนว่ามาถึงที่จริงๆต้องมากินด้วยค่ะซึ่งเรื่องถนัดกู๊ดเลยเขาบอกว่าอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในนิวยอร์กนะคะก็คือพิซซ่าค่ะแมนฮัตตันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพิซซ่าเขาอร่อยลองไอแลนด์ก็บอกของฉันก็ไม่ใช่ย่อยนะแต่ทุกคนเนี่ยเขายอมรับเลยค่ะว่าถ้าอร่อยที่สุดของที่สุดจริงๆเนี่ยก็คือต้องมากินที่บรูคลินนั่นแหละค่ะแล้วก็ต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นนะคะร้านที่คุณกำลังจะพาไปเลยล่ะค่ะ 16 inch and 18. Yeah, well, and then these are the only ones that are 12. It's the margarita and the Brooklyn Bridge. Yeah, because we were arguing with each other because I want to get the Brooklyn Bridge and he wants to get the margarita. Okay. Scan this. You could get a free appetizer while you wait for your pizza. Okay, well that's great. Okay. มาพบบริการดีมากค่ะให้สั่งอาหารเลยคือเรากำลังแบบตื่นเต้นว่าอุ้ยร้านนี้ร้านในตำนานเลยเขาบอกว่าร้านนี้คือกรามาดีอ่ะคือชื่อของคุณลุงเจ้าของร้านเขาเปิดมาหลาย10 ปีแล้วค่ะเขาอ่ะได้รับตำรับในการทำพิซซ่านี้มาจากคุณลุงอีกทีนึงที่อยู่ที่อิตาลีเป็นเชฟค่ะอายุตั้งแต่แบบ 7-8 ขวบก็เริ่มทำพิซซ่าแล้วเขาบอกว่าพิซซ่าเนี่ยที่นี่จะอร่อยมากไม่ได้ใช้เตาธรรมดานะคะเป็นเตาถ่านแบบอิตาเลียนแท้ๆเลยคนอิตาเลียนเนี่ยเขาจะค่อนข้างละเอียดกับการทำพิซซ่าค่ะแป้งต้องแบบนี้น้ำต้องแบบนี้เตาต้องแบบนี้ร้อนขนาดนี้เราก็ต้องเป็นถ่านชนิดพิเศษด้วยเราก็เลยจะมาลองกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่าค่ะเขาบอกว่าเราสามารถแยกหั่นครึ่งได้ค่ะที่แนะนำเลยก็จะมีตัวนี้ค่ะมาการิต้าก็จะเป็นซอสแบบมะเขือเทศอร่อยหอมๆนะคะแล้วอีกอันนึงที่มีแค่ร้านนี้เท่านั้นร้านอื่นไม่มีค่ะเขาบอกต้องลองเลยก็คือ Brooklyn Bridge ตามชื่อสะพานเลยนะคะเราเลยจะสั่งมาลองก่อนค่ะซึ่งจริงๆอ่ะคูดกับพี่ท็อปอยากกินอีกหลายอย่างมากแต่ดูสิคะคุณผู้ชมเขาไม่ทำไซส์เล็กนะคือไซส์เล็กสุดของเขาอ่ะ16 นิ้วใหญ่กว่าไม้บรรทัดอีกค่ะแล้วจะให้ดูข้างๆนะคะเวลาเขาทานเนี่ยเขาไม่ทานแค่จานเดียวนะคะเขาจะสั่งพิซซ่ามา2 จานจานบนจานล่างเดี๋ยวยังไงเราลองสั่ง1 อันมาก่อนแล้วถ้าเราไม่อิ่มเราจะสั่ง2 อันค่ะ Thank you เดี๋ยวพิซซ่ามาแล้วมาดูกันว่าคุณกรามาดีเนี่ยเขาโม้หรือเขาพูดจริงว่าพิซซ่าเขาอร่อยที่สุดแล้วค่ะเพิ่งสังเกตเห็นบางอย่างค่ะมีสับปะรดหรือเปล่าไม่ อันเนี้ย16 อินชคือขนาดแต่ด้านล่างอ่ะมันบอกแคลอรี่ด้วยค่ะโอ้โหอันเดียวก็1,400แล้วอันนี้ 2,000ไม่ต้องสืบครับ กินทั้งวันนะที่เดินมาหมดข้าวไม่มีผลเลยไม่กินได้ไหมก็ไม่ได้อีกอ่ะมาถึงแล้วหิวพรุ่งนี้ค่อยลด
พรุ่งนี้มาไม่ถึงสักทีหนึ่งพิซซ่ามาเสิร์ฟแล้วนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะอธิบายถึงแบบกลิ่นสี รูปทรงรสชาติ อยากให้ดูว่า it's okay thank you we're just wondering which part is the margarita which part is the This is Brooklyn. นะคะ and this is with the regular. cheese thank you ขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหมคะมันใหญ่มากเลยอะ16 นิ้วไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ และดูที่ตัดพิซซ่านะคะ เขาบอกว่าเขาแบ่งอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือมาการิต้า ส่วนที่มีชีสตรงนี้นะคะ คือเป็นบรูคลินบริดจ์ค่ะ ซึ่ง โอ้โห คุณผู้ชมคะขออนุญาตนะคะ หนักมากอะบรูคลินบริดจ์เนี่ยเขาจะมีริโคต้าชีส มีพริกหวานนะคะ แล้วก็มีตัวของไส้กรอกอยู่ตรงนี้ด้วยอันเนี้ยเขาบอกว่าอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวจะลองทานอันนี้นะคะ แล้วนอกจากพิซซ่าจะอันเบล่มแล้วนะคะทุกคน เขาแถมสลัดไซส์เล็กมาให้ค่ะ ดูสลัดไซส์เล็กของเขานะคะ ไม่เล็กเลยค่ะ แก้วน้ำเป๊ปซี่ก็ไม่เล็กนะคะ เติมฟรี เข้าใจแล้วค่ะทำไมเขาถึงบอกว่ามาอเมริกันเนี่ยกินจนอิ่มแน่เลย ขออนุญาตใช้มือทานแล้วกันนะคะ มีกำลังใจในการกินแล้วค่ะ คิดว่าที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยหมดค่ะ อร่อยมากคือคุณผู้ชมใครที่เคยกินพิซซ่าที่เขาใช้เตาถ่านในการอบเนี่ยจะรู้สึกถึงกลิ่นหอมๆของเตาถ่านเลยนะคะ แล้วมีคนบอกว่าพิซซ่านิวยอร์กเนี่ยที่อร่อยที่สุดเลยเนี่ยเพราะว่า2 สิ่งด้วยกันค่ะคุณผู้ชมอย่างแรกฝีมือมนุษย์อย่างที่2ฝีมือธรรมชาติค่ะฝีมือมนุษย์เนี่ยอย่างไงใช่ไหมคะแต่ว่าที่นิวยอร์กเนี่ยจะมีคนอิตาลีอพยพมาอยู่ที่นี่เป็นล้านๆคนเลยคนอิตาลีเนี่ยก็นำเอาสูตรอาหารเอาความรู้ความชำนาญในการทำพิซซ่ามาค่ะเขาบอกว่าในนิวยอร์กเนี่ยจะมีร้านพิซซ่าอยู่แทบทุกมุมตึกเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะคนมีฝีมือไม่พอวัตถุดิบต้องดีด้วยน้ำในนิวยอร์กเนี่ยค่ะพิเศษมากๆเลยเขาบอกว่าจะเป็นน้ำที่ไม่มีความกระด้างเลยนะคะแล้วพอมาใช้ในการทำพิซซ่าเนี่ยค่ะมันจะทำให้ตัวเปลือกพิซซ่าตรงนี้นะคะต้องขอบรวมถึงตรงเนื้อพิซซ่าด้านในเนี่ยกรอบนอกนุ่มในน่าทานค่ะแล้วบอกว่าจะมีกลิ่นที่หอมมากเพราะว่ายีสต์เนี่ยสามารถทำงานได้ดีค่ะตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะคิดในใจโอ้โหคนนิวยอร์กขี้โม้พอได้มาลองทานพิซซ่าที่นี่เท่านั้นแหละค่ะโอ้โหรู้แล้วว่าเขาพูดจริงค่ะมีหน้าล่ะเขาถึงบอกว่าที่นี่นะคะเป็น1 ใน 5ของพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในอเมริกาเลยค่ะอันนี้คือมาการิต้าค่ะน่าจะเป็นหน้าที่คนไทยคุ้นเคยกันเพราะว่าบรูคลินบริดจ์เนี่ยจะมีแค่ที่ร้านนี้เท่านั้นค่ะมาการิต้าก็จะมีไส้กรอกนะคะมีซอสมะเขือเทศและเขียวๆตรงนั้นเนี่ยก็คือโหระพานั่นเองค่ะอิตาลีก็ใช้อาหารใช้วัตถุดิบเหมือนของไทยเหมือนกันนะคะโหระพาหอมมากแล้วกันที่ดีกับซอสมะเขือเทศค่ะแล้วด้านล่างเนี่ยคือทุกคนอาจจะไม่เห็นเขามีไส้กรอกอยู่ไส้กรอกอร่อยมากมันเป็นรสชาติที่ไม่เหมือนพิซซ่าที่เราสั่งทานแบบถาดแถมถาด199 299เลยนะคะคุณผู้ชมนี่สิคนอิตาลีเขาถึงบอกว่าถ้าอยากกินพิซซ่าจริงๆอ่ะต้องมาที่นิวยอร์กค่ะเอาสังเกตไหมคะเนี่ยบางเลยค่ะเพราะว่าพิซซ่าบรูคลินเนี่ยขอบตรงนี้จะหนานุ่มแต่ตรงแป้งตรงนี้จะบางน่าทานค่ะเขาบอกว่ามันทำให้เราเนี่ยใส่ซอสได้มากขึ้นทานก็จะอร่อยกว่าเดิมค่ะเพิ่งนึกได้ว่าออกทีวีเดี๋ยวโดนว่า
ขอโทษค่ะ กินก่อนนะคะอร่อยมาก นี่ไงคะร้านพิซซ่าที่เราเพิ่งไปกินมา แล้วเห็นไหมคะ ติดกันเลยค่ะ ร้านจูเลียนาค่ะ อย่างที่บอกร้านพิซซ่าที่นี่มีอยู่เยอะมากทุกคนแล้วด้วยความที่เขาอยู่ติดกัน2ร้านเลยใช่ไหมคะ เจ้าของร้านไม่ถูกกันค่ะ เชฟ2ร้านไม่ถูกกัน กองเชียร์ก็ไม่ถูกกันนะคะ บางคนก็บอกอันนี้อร่อยกว่า บางคนก็บอกว่าร้านนั้นอร่อยกว่า ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะคะว่าของจริงเนี่ยคือร้านไหน ก็ต้องมาที่ดัมโบ้บรุกลินนะคะ แต่นอกจากพิซซ่าย่านดัมโบ้เนี่ยของกินเยอะมากค่ะ เรากินข้าวแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารหวานขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ Brooklyn Ice Cream Factory อยู่ติดริมแม่น้ำตรงนู้นเลยนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ในอาคารที่เก่าแก่น่ารักมากๆ เป็นเหมือนกับสถานีดับเพลิงที่บรูคลินเก่าแก่มากเลยค่ะ เขาบอกว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องเปิด GPS เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ริมน้ำแล้วตึกเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆ คือถ้าบ้านเรามีสถานีดับเพลิงที่เป็นรถดับเพลิงใช่ไหมคะบรูคลินเนี่ยด้วยความที่เขาอยู่ติดกับแม่น้ำ East River เขาก็จะมีสถานีดับเพลิงที่มีเรืออยู่ค่ะนี่ไง Brooklyn Ice Cream Factory เจอแล้วค่ะแว๊บความน่ารักของที่นี่คือรถจะหยุดให้คนเดินค่ะตอนนี้นะคะนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราสั่งไอติมอะไรกิน Brooklyn Ice Cream Factory Small float ประมาณ 300 ใหญ่ 3 สกู๊ปตอนนี้เรากำลังสงสัยว่าเราจะสั่งอะไรดีค่ะ เราไม่กล้าสั่ง large เพราะว่า small เถอะครับ ใช่ คืออเมริกา small คือ large เนอะ หมดไม่หมดไม่รู้นะเพิ่งซัดพิซซ่ามา ใช่ Hi can we have one black cow please Black cow yeah You can't see that. There's flavors also on that banner. เขาบอกว่าราคาต่อรถจะอยู่ตรงนี้ เหมือนเป็นน้ำตาลอ้อยเหรอเคนชูการ์สั่งเรียบร้อย มานิวยอร์กหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็ต้องมากินไอติมกันค่ะ ซึ่งถ้ามาบรูคลินก็ต้องร้านนี้ค่ะ Brooklyn Ice Cream Factory จริงๆ แล้วเนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้ไม่ได้เก่าแก่เป็น100 ปีนะคะ แต่ว่าวิธีการทำของเขาเนี่ยเก่าแก่ดั้งเดิมจริงๆ เป็นวิธีการทำไอศครีมสมัยคุณย่าคุณยายนู่นเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีการใส่สารเคมีไม่มีการใช้ไข่ไก่ เน้นครีมล้วนๆเลยค่ะ อันนี้เป็นรสพีชแอนด์ครีมนะคะ ถ้าสังเกตดูมันจะมีสีส้มๆเล็กๆนะคะ อันนั้นคือเนื้อพีชค่ะอร่อยมาก โอเคเข้าใจแล้วดัมโบ้เป็นย่านของอร่อยจริงๆค่ะทุกคน คือถ้าเราเคยทานไอศครีมเนี่ยบางครั้งพอเราทานไปมันจะมีแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งใช่ไหมคะพี่ท็อปหรือบางจุดก็จะเป็นการผสมกันไม่ดีแต่เนี่ยถ้าให้ดูเนื้อไอศครีมเขาจะแน่นมากมีความเป็นไอศครีมสมชื่อเลยนะคะแล้วที่สำคัญเราจะไม่รู้สึกกลิ่นไข่ไม่ได้กลิ่นของพวกสารเคมีต่างๆเลยเพราะว่าอันนี้นะคะคือครีมล้วนๆเรามาแอบกินของพี่ตากล้องค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโฟลตแต่จริงๆว่าเราน่าจะเรียกมิลค์เชคไหมคะพี่ท็อปเป็นมิลค์เชคถ้าเปิดปุ๊บเราก็จะเห็นว่าด้านบนก็จะเป็นไอศครีมนะคะนี่ส่วนด้านล่างเนี่ยค่ะเป็นรูทเบียร์บอยแลนด์ก็จะเป็นเครื่องดื่มโซดาขึ้นชื่อของที่นิวยอร์กไอศครีมวานิลารูทเบียร์ผสมกันอร่อยมากไม่น่าเชื่อไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้นะคะตอนแรกก็งงทำไมเขาเรียกว่า Black Cow วัวดำนี่ไง
เขาจะมีเป็นลายนะคะคล้ายๆกับลายน้องวัว แล้วก็ไอศครีมวานิลลาค่ะแล้วถ้าเราอยากกินอันนี้เป็นอีกรสชาติหนึ่งเชอร์รี่เทมโพเห็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ จริงๆไม่ต้องใช้ฝาเปิดเลยค่ะ เขาบอกเป็น twist off ค่ะ หรือเปล่าหลอกอุ๊ยนี่เปิดแบบบิดได้เลยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ มาเดินเล่นเดินเพลินๆแถวดัมโบนะคะ เดี๋ยวทานไอศครีมเสร็จปุ๊บ จะพาเปลี่ยนไปดูบรรยากาศย่านอื่นในบรุกลินกันต่อค่ะ คนนิวยอร์กนะคะ เวลาเจอกันก็จะชอบถามกันว่าบ้านอยู่ที่ไหน ถ้าบอกว่าเป็นคนแมนฮัตตันก็จะดูคุณหนูคุณชายนะคะ แต่ถ้าบอกว่าบ้านอยู่ที่นี่แหละบรุกลินเลยก็จะดูเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆ นักเลงนิดๆแก๊งสเตอร์หน่อยๆนะคะ ที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าในสมัยก่อนนู้นย่านนี้ทั้งหมดค่ะคือดงโรงงาน คืออู่ต่อเรือคือโกดังเก็บสินค้านะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องมีบ้านให้กับคนทำงานใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นเหมือนชุมชนย่อมๆหรือถ้าเรียกกันจริงๆก็คือสลัมนั่นแหละค่ะ แต่หลังจากนั้นปุ๊บพอโรงงานปิดอุตสาหกรรมย้ายออกไปที่นี่ทั้งหมดเลยค่ะ กลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรมน่ากลัวอาชญากรรมเยอะแยะมากมาย แต่ปัจจุบันนี้เห็นไหมคะไม่เหมือนเลยมีร้านค้าร้านอาหารเยอะมาก แล้วอะไรทำให้ที่นี่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งใช่ไหมคะด้านหลังตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมศิลปะบนกำแพงนะคะ หรือว่าสตรีทอาร์ตนี่แหละค่ะเป็นตัวดึงนักท่องเที่ยวให้มาถ่ายรูปมาเที่ยวชม เสร็จปุ๊บมีนักท่องเที่ยวก็มีร้านอาหารมีร้านขายเสื้อผ้ามีถิ่นช้อปปิ้งผู้คนก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะย่านดัมโบเนี่ยสตรีทอาร์ตสวยมากๆถ้ามาแล้วต้องมาถ่ายรูปเลยละค่ะ ตอนนี้นะคะขยับจากริมน้ำมาอยู่ในย่านกลางบรุกลินกันแล้วบริเวณนี้เขาจะเรียกกันว่าย่านพาร์คสโลปนั่นเองค่ะไม่ใช่ย่านนักท่องเที่ยวนะคะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยไม่ได้มีรถรามากมายผู้คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อาศัยอยู่ในย่านนี้แหละค่ะแล้วถ้าเรามองขึ้นไปเราจะเห็นเลยค่ะว่าอพาร์ตเมนต์แท้ๆในบรุกลินเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะที่โดดเด่นมากๆคือทุกห้องจะมีบันไดหนีไฟติดอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะแล้วถ้าเรามองลงมาอีกนะคะเราจะเห็นว่าถนนที่เนี่ยเขาจะสามารถนั่งทานอาหารกันได้ค่ะไม่ว่าจะติดแบบนี้เลยนะคะหรือว่าจะออกมาเป็นร้านค้าที่จัดขึ้นมาค่ะเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะคะเขาบอกว่าถ้าจะนั่งทานเนี่ยต้องนั่งทานด้านนอกค่ะก็จะเป็นอาคารที่จัดทำขึ้นมาชั่วคราวแบบนี้ค่ะแต่วันนี้เรามาทำอะไรกันใช่ไหมคะเรามาเดินตามหาอาหารต้องมากินที่บรุกลินเป็นออริจินอลดั้งเดิมค่ะเบโก้สีรุ้งค่ะเขาบอกว่าอยู่ในย่านนี้ละค่ะนี่ไงเห็นสีไหมคะ The Bagel Store อยู่ด้านในนี้ค่ะ Hi, could you have one rainbow bagel, please? And with cream cheese. 12-sided cream cheese? Yep. Looks like Play-Doh. No, but it's not flavor. เหมือนดินน้ำมันมากเลยอ่ะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเขาบอกว่ามากินเบโก้ทำไมต้องมากินที่นี่ดูสีดิ ข้างล่างนี้ก็คือไอศครีม ไส้ค่ะ อ๋อเป็นไส้ จะมีไส้ต่างๆ เพราะว่าเบโก้เขาจะหั่นแล้วก็ใส่ไส้ อ๋อ ซึ่งถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยออริจินอลก็จะมีแต่ไส้คาว แต่ที่เนี้ยด้วยความที่สีสันเห็นไหมก็จะมีไส้หวานๆ มีคาโนลี่โอรีโอนูเทลล่าสตรอเบอรี่เป็นไส้แบบขนมหวานทั้งนั้นเลยค่ะ น่ารักอ่ะด้านล่างก็มี
Oh, you have sprinkles as Yeah, well. making it look nice for you. That is so cute. Because I see you with the camera, so I already know you're gonna take this. Yeah, we came all the way from Thailand to see the rainbow bagel. That's a long way. 17. Drive it. Yeah, but driving is quite hard as well. Then you gotta be Yeah. 702. You paying cash. That Yeah. is 675. 1 second. Here's some stickers. Thank you. You're welcome. น่ารักเข้าใจดี Thank you. Have Yeah. a nice day. Thank you. Appreciate it. Thank you น่ารัก สีสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปลองกินเบเกิลในตำนานกันค่ะ มาแล้วเบเกิลของเรานะคะโอ้ทุกคนดูสีสันเลยค่ะเนี่ยน่าทานมากๆที่ร้านนี้นะคะ ปกติถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กๆจะมาออกันหน้าร้านเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเบเกิลเนี่ยคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนี่เบเกิลคืออะไรคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินใช่ไหมคะจริงๆเจ้าเบเกิลเนี่ยรูปทรงมันอาจจะคล้ายๆโดนัทแต่ว่าไม่ใช่และรสชาติก็ไม่ได้หวานด้วยนะคะ เป็นเหมือนขนมปังนี่แหละค่ะนี่ถ้าเราสังเกตดูนะคะอุ๊บเขาจะหั่นครึ่งเพื่อใส่ไส้ข้างในค่ะ อย่างของกู๊ดอ่ะก็จะเป็นไส้ครีมชีสซึ่งก็จะมีเจ้าเมล็ดน้ำตาลเนี่ยตกแต่งให้สวยงามด้วยค่ะ เขาบอกว่าเบเกิลเนี่ยถ้ามานิวยอร์กมันกินไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองกินก่อน จะได้รู้ว่าที่เขาพูดเนี่ยโม้จริงหรือเปล่าค่ะเห็นแบบเนี้ยอย่าคิดนะคะว่าจริงๆมันเป็นดินน้ำมัน มันเป็นเบเกิลหรือว่าขนมปังจริงๆกินได้นอกจากจะสีสันแบบโดดเด่นถ่ายรูปปุ๊บนะคะ คนกดไลค์แน่นอน รสชาติอร่อยมาก ไส้ครีมชีสเนี่ยค่ะ ครีมชีสถ้าทำไม่ดีมันจะเป็นก้อนๆเละๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้ค่ะทำออกมาดีมากเนื้อเนียน หอมกลิ่นวานิลลานิดๆนะคะแล้วเจ้าเบเกิลเนี่ยค่ะที่เขาบอกเป็นจุดเด่นของนิวยอร์กเพราะว่าข้างนอกเนี่ยค่ะจะกรอบ แต่พอกัดเข้าไปข้างในมันจะนุ่มแล้วมันก็ฉ่ำมากๆ คนนิวยอร์กทั่วไปเนี่ยตื่นเช้ามาปุ๊บกินเบเกิลจะกินกับแฮมหรือกินกับครีมชีสนะคะ ตอนหิวก็กินเบเกิลเรียกได้ว่าเบเกิลเนี่ยมีเยอะมากพอๆกับร้านพิซซ่าเลยละค่ะแล้วถ้าถามว่าทำไมเบเกิลที่นี่ถึงอร่อยใช่ไหมคะคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยอร่อยเพราะว่าคนที่นำเบเกิลเข้ามาคือชาวยิวจากโปแลนด์ค่ะสูตรดั้งเดิมเคล็ดลับต่างๆเขารู้หมดแล้วนอกจากนี้จำที่คุณบอกเรื่องพิซซ่าไหมคะว่าทำไมแป้งพิซซ่าที่นิวยอร์กถึงอร่อยน้ำของนิวยอร์กค่ะเขาจะทำให้แป้งเนี่ยขึ้นตัวได้ดีกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆจนขนาดที่ว่าร้านเบเกิลร้านพิซซ่าร้านที่ชอบทำพวกขนมปังต่างๆบางทีเนี่ยต้องนำเข้าน้ำจากนิวยอร์กเลยล่ะค่ะน่ารักอ่ะถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวขอทานก่อนนะคะถ้าเราไม่อิ่มเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากเจ้าเรนโบว์เบเกิลสีรุ้งที่เป็นไส้หวานเป็นไส้คาวด้วยค่ะย่านพาร์คสโลปที่เราอยู่กันนั้นนะคะถือได้ว่าเป็นย่านชุมชนคนบรุกลินจริงๆเลยนะคะเราก็เลยจะเห็นว่าธุรกิจร้านรวงต่างๆเนี่ยก็จะเป็นร้านเล็กๆน่ารักนะคะที่มีความหลากหลายมากๆค่ะเป็นธุรกิจ SME เนี่ยตลอดทั้งเส้นเลยนะคะแล้วสิ่งที่เรากำลังเดินตามหาอยู่นี้นะคะคุณผู้ชมอยู่สุดถนนเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของความเป็นนิวยอร์กค่ะนั่นก็คือบ้านเก่าบรุกลินนั่นเองค่ะ
ถึงแล้วล่ะค่ะบ้านเก่าบรุกลินหรือ Old Stone House of Brooklyn ตัวบ้านสร้างด้วยหินสีน้ำตาลแต่ประตูหลังคาบ้านนั้นมีสีแดงสดมองแล้วน่ารักน่าชังเหมือนกับบ้านในเทพนิยายเลยล่ะค่ะถึงบ้านนี้จะมีขนาดเล็กนิดเดียวแต่ก็มีความสำคัญยิ่งใหญ่ในใจของคนบรุกลินค่ะที่นี่เขาจะบอกเล่าถึงเรื่องการมาตั้งรกรากของชาวดัตช์ผู้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาบุกเบิกดินแดนแห่งนี้แม้แต่ชื่อของบรุกลินนั้นก็มาจากภาษาดัตช์บรุกลินซึ่งเหมือนกับชื่อเมืองในเนเธอร์แลนด์เลยล่ะค่ะมาที่นี่แล้วเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศบ้านน้อยปลายนาของชาวดัตช์เมื่อหลายร้อยปีก่อนที่นี่ก็เลยเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่พักผ่อนและแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของนิวยอร์กค่ะจากเรื่องราวของการอพยพชาวยุโรปเข้ามาสู่ดินแดนอเมริกานะคะทุกวันนี้ค่ะบริเวณรอบๆนี้ก็ยังเป็นสนามเด็กเล่นเป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจของน้องๆหนูๆด้วยนะคะยิ่งช่วงนี้นะคะที่เรามากันเนี่ยคุณผู้ชมเป็นช่วงหน้าร้อนค่ะก็จะมีน้องๆนะคะออกมาเล่นน้ำพุวิ่งเล่นกันสนุกสนานมากๆเลยล่ะค่ะกลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาอยู่ริมน้ำบรุกลินอีกทีนึงค่ะที่นี่เนี่ยก็คือบรุกลินไฮท์จะเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่แพงที่สุดในบรุกลินเลยนะคะแล้วที่เราเดินอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของเขาเลยค่ะเรียกว่า Brooklyn Heights Promenade ค่ะจะเป็นทางเดินยกระดับนะคะด้านล่างตรงนู้นค่ะก็จะเป็นแม่น้ำ East River นั่นเองในวันที่อากาศดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามีคนมานั่งเล่นรับลมมาเดินเล่นมาวิ่งออกกำลังกายกันนะคะส่วนนักท่องเที่ยวอย่างเรามาที่นี่ปุ๊บจะต้องรู้สึกทึ่งกับวิวค่ะด้านหลังตรงนู้นนะคะเห็นเทพีเสรีภาพชัดกว่าตอนอยู่บนสะพานบรุกลินอีกนะคะแล้วตรงข้ามกันเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกกันว่า Lower Manhattan หรือถ้าให้ชัดเลยก็คือ Wall Street แหล่งทำเงินของที่นี่นั่นเองเราจะเห็นว่ามีตึกสูงๆสวยๆโมเดิร์นหรูๆนะคะเรียงรายกันอยู่เป็น10ตึกตรงนี้เลยค่ะเรียกได้ว่าได้มาเห็นกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะหรือเมื่อช่วงเช้าจำได้ไหมคะเราไปเดินบนสะพานบรุกลินมาแล้วแต่เราเนี่ยไม่ได้เห็นว่ารูปร่างหน้าตาของเขาจริงๆเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการยังไงจากจุดนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะคะถ้ามองไปตรงนู้นค่ะสวยงามยิ่งใหญ่มากๆเลยแล้วก็สามารถมองไปเห็นได้ไกลสุดเลยนะคะถึงย่าน Times Square สามารถมองเห็นตึก Empire State Tower ได้ด้วยค่ะตรงนี้นะคะต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักแล้วก็ยังไม่เข้ามาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเวลาชื่นชมความสวยงามนะคะแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆกันนะคะเสร็จแล้วจะพาไปนั่งเรือเฟอร์รี่ข้ามกลับไปยังเกาะแมนฮัตตันกันค่ะคุณผู้ชมกลับไปแมนฮัตตันใช่ไหมคะอยากให้ดูนี่ค่ะดูฟ้าทางนี้นะคะแล้วก็หันไปค่ะฟ้าทางนู้นน่ากลัวมากอะไม่ขึ้นได้ไหมอะวันนี้อากาศเป็นอะไรเนี่ย You have to go to the tree, make a right, and swim the machine to the wall. Yeah, go to the machine and then you come back and get on the blue line on the sides and close to the water. Okay.
มันเป็นเครื่องขายอ่ะต้องไปซื้อที่เครื่องแล้วเครื่องมันอยู่ไหน เป็นยังไงบ้างคะบรุกลินถิ่นนักเลงเก่าของเราน่าเที่ยวไม่แพ้ใครเลยใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะกูดก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆระหว่างการล่องเรือข้ามแม่น้ำกลับไปยังฝั่งแมนฮัตตันมาฝากทุกคนด้วยล่ะค่ะ หวังว่าจะชอบกันนะคะ สวัสดีค่ะ